เมื่อหุ้นโรงไฟฟ้ามีความเสี่ยงและไม่ได้ปลอดภัยอย่างที่คิดสวัสดีครับผมอ้นแชมเปี้ยนชิพนะฮะในวันนี้นะเราจะมาเจอกันแปลกหน่อยนะครับเพราะว่าวันนี้ผมจะไม่ได้มาคุยเรื่องมอเตอร์ไซค์เรื่องเอ็กซ์ตรีมหรือว่าเรื่อง e-sport ฮะแต่จะมาคุยเรื่องหุ้นไฟฟ้าครับซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่แบบปกติเราจะไม่ได้คุยอะไรกันแบบนี้มาก่อนเลยนะดังนั้นเนี่ยหลายๆคนอาจจะงงนะครับว่าเฮ้ยผมจะมาพูดเรื่องแบบนี้ได้เหรอมีความรู้หรือเปล่ามั่วหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับผมก็เอางี้แล้วกันเพื่อเป็นการแนะนำตัวนะคือไม่ได้อวดนะครับเพราะว่าพอร์ตผมไม่ได้ใหญ่นะแต่ว่าเป็นการแนะนำตัวให้รู้ว่าผมก็เป็นคนเล่นหุ้นคนหนึ่งเหมือนกันนะครับดังนั้นก็ผมจะเปิดอันนี้ให้ดูแล้วกันนะครับซึ่งอันนี้ก็คือพอร์ตหุ้นของผมนะฮะให้ดูแป๊บเดียวพอเขียวหมดเห็นไหมคือที่ให้ดูเนี่ยคือไม่ได้ให้ดูวอลลุ่มนะว่าเยอะหรือน้อยนะแต่ให้ดูการเข้าทำนะครับให้ดูการเลือกหุ้นให้ดูว่าผมเนี่ยสามารถเลือกหุ้นได้ค่อนข้างโอเคนะถือว่าค่อนข้างถูกนะเพราะว่าเลือก10ตัวก็เขียว10ตัวแล้วก็บางคนก็อาจจะพูดนะครับเอ้ยก็แบบเพิ่งเข้ามาเล่นหรือเปล่ามันก็เลยเขียวเพราะว่าก่อนหน้านี้มันต่ำมาฟุกไงอะไรอย่างนี้นะเข้ามาจังหวะนี้อะไรอย่างเงี้ยก็จริงนะครับคือจริงๆผมเพิ่งเข้ามาเล่นจริงนะแต่คือว่าไม่ใช่ว่าเพิ่งรู้เรื่องหุ้นนะครับผมรู้เรื่องหุ้นมานานแล้วนะแต่เมื่อก่อนไม่เล่นเพราะว่าตอนที่เซ็ตมันอยู่ที่1,600 1,700อะไรเงี้ยมันแพงไงคือผมจะมาซื้อได้ไงมันแพงอยู่ใช่ไหมคือหลักการการลงทุนเนี่ยคือคุณต้องซื้อถูกขายแพงหรือว่าอะไรเงี้ยคือคุณต้องได้ราคาถูกอ่ะได้ราคาที่แบบเหมาะสมอ่ะตอนที่แบบเซ็ตสูงจะไปซื้อทำไมใช่ไหมแล้วถามว่าตอนเซ็ตสูงนั้นผมไปทำอะไรผมก็ซื้อทองไงครับเอาเงินที่ซื้อหุ้นไปซื้อทองไงมาตอนนั้นทองบาทนึงตอนที่ผมซื้อบาทละประมาณ17,000เองแล้วก็พอมันขึ้นก็ขายไปแล้วนะครับผมแล้วนอกจากซื้อทองก็มีทำคอนโดเล็กๆนะให้เช่าก็ได้ผลตอบแทนปีนึงก็ถือว่าค่อนข้างเยอะนะก็10 กว่า% ต่อปีนะก็ว่าวันนี้เราไม่พูดถึงเรื่องนั้นเยอะแล้วกันนะครับเป็นการแนะนำตัวเฉยๆนะว่าผมก็เป็นนักลงทุนคนหนึ่งเหมือนกันแต่แค่พอร์ตอาจจะไม่ได้ใหญ่อะไรและการที่เข้ามาในตลาดหุ้นช่วงนี้ของผมเนี่ยก็เป็นช่วงที่ผมเลือกนะครับไม่ได้ว่าเป็นการฟุกนะคือผมรอวิกฤตเพื่อที่จะเข้ามาอยู่เลยนะครับผมอะไรประมาณนั้นก็คือด้วยความรู้ทั้งหมดนะฮะที่มีก็ถือว่าไม่ได้เยอะมากอะไรนะครับแต่ว่าก็ถือว่าลงทุนแล้วไม่ขาดทุนแล้วกันน่ะแล้วก็หลายคนอาจจะแบบคิดว่ามันฟุกมันได้ไหมง่ายนะจริงๆแบบหลายคนไม่รู้หรอกว่ากว่าผมจะมาถึงวันเนี้ยผมต้องผ่านอะไรมาบ้างนะฮะสิ่งที่ผมต้องผ่านมาเนี่ยก็คือเมื่อวานครับโอเคครับผมแนะนำตัวนอกเรื่องมานานนะเดี๋ยวเรามากลับเข้าสู่เรื่องกันดีกว่าครับว่าทำไมหุ้นพลังงานไฟฟ้านะถึงไม่ใช่หุ้นที่ปลอดภัยอย่างที่หลายคนพูดนะครับก็คือขอเล่าเรื่องก่อนแล้วกันนะครับว่าในช่วงนี้นะก็หลายๆคนก็คงเห็นนะผมว่านักลงทุนเกือบทุกคนแหละรู้แหละว่าพลังงานไฟฟ้านะครับเป็นพลังงานทางเลือกที่กำลังจะมาในอนาคตนะซึ่งในปัจจุบันเราก็ยังใช้อยู่แล้วอนาคตก็มีแนวโน้มที่จะใช้มากขึ้นด้วยยิ่งทุกวันนี้นะหลายๆคนเห็นรถนะครับยี่ห้อ Tesla นะขายดีมากรถไฟฟ้านะครับตอนนี้เรียกว่าทำยอดไปได้แซงโตโยต้าที่เป็นเจ้าตลาดไปแล้วนะหลายๆคนก็ยิ่งมั่นใจใหญ่เลยนะครับว่ายังไงหุ้นไฟฟ้าหรือว่าหุ้นโรงไฟฟ้าเนี่ยก็ต้องมาแน่คือแบบเป็นหุ้นที่ปลอดภัยมากแน่ๆอะไรเงี้ยครับมาแน่นอนอะไรเงี้ยซึ่งตรงนั้นผมก็ไม่ได้ขัดนะแต่ว่าเดี๋ยวผมจะมาพูดอีกมุมนึงให้ฟังแล้วกันว่าจุดเสี่ยงของมันอยู่ตรงไหนนะฮะซึ่งถือว่าถ้าเกิดรู้แล้วเนี่ยถือว่าน่ากลัวเลยอ่ะก่อนอื่นนะครับเรามาพูดถึงรายละเอียดของโรงไฟฟ้าก่อนนะครับโรงไฟฟ้าเนี่ยนอกจากจะต้องทำเป็นโรงงานใหญ่โตแล้วนะฮะซึ่งก็ถือว่าตรงนี้พวกนี้เป็นต้นทุนหมดเลยนะนอกจากนี้นะครับยังต้องสร้างเสาไฟใช่ไหมเยอะมากในการที่แบบว่าจะเดินสายไฟเข้าไปอ่ะถึงบ้านถึงเข้าไปในซอยอะไรเงี้ยสังเกตดูนะครับว่าแบบโอ้โหสายไฟหรือเสาไฟที่เดินมาจากโรงไฟฟ้าเนี่ยยาวและเยอะมากนะครับซึ่งตรงนี้ทุกอย่างถือว่าเป็นต้นทุนหมดเลยนะครับแต่ว่าเอาเราพูดในมุมว่าถ้าเกิดว่าไฟฟ้าต้องการให้ได้กำไรสูงก็ต้องขึ้นค่าไฟใช่ไหมฮะแล้วในทางความเป็นจริงถามว่ามันขึ้นได้ไหมครับมันขึ้นไม่ได้นะเพราะว่ามันก็จะมีเรทของมันอยู่คือทางเอกชนกับทางรัฐบาลเขาก็จะมีเรทอยู่คือถ้าเกิดว่าค่าไฟมันสูงมากไปอย่างเงี้ยรัฐบาลก็จะคิดใช่ไหมว่านี้จะให้เอกชนมาทำไมรัฐทำเองไม่ดีกว่าแล้วกำไรเยอะกว่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับตอนนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ค่าไฟฟ้าเนี่ยจะไม่สามารถขึ้นได้สูงมากเกินไปนะไม่เหมือนกับค่ากาแฟอะไรเงี้ยไหมครับที่แบบสตาร์บัคขายแก้วละ100อะไรเงี้ยแต่ค่าถนน
20 บาทอะไรเงี้ยซึ่งราคาเนี้ยมันราคามันต่างกันเยอะแต่ค่าไฟเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นโดดไม่ได้อย่างนั้นนะฮะยูนิตนึงจะแบบพุ่งไปแบบเหมือนค่ากาแฟสตาร์บัคมันไม่ได้นะครับอันนี้คือจุดแรกนะคือกำไรนี้มันมาจากการขึ้นราคาไม่ได้นะซึ่งทีเนี้ยกำไรส่วนใหญ่มาจากไหนครับก็ต้องมาจากวอลลุ่มหรือการใช้งานที่เยอะขึ้นใช่ไหมก็หลายๆคนนะก็จะมั่นใจว่าเฮ้ยการไปใช้งานมันต้องเยอะขึ้นแน่เพราะว่าเดี๋ยวจะมีรถไฟฟ้าเข้ามาในอนาคตนะครับก็ลดน้ำมันนี่ก็จะน้อยลงซึ่งรถไฟฟ้าก็ต้องมาชาร์จไฟต้องใช้ไฟอะไรอีกอะไรอย่างนี้นะครับผมแต่เราลองมามองอีกมุมนึงนะครับผมว่าไฟฟ้าเนี่ยมันมีความน่ากลัวตรงไหนเราลองมาคิดดูดีๆดิว่าไฟฟ้าเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ได้ฟรีนะครับคือสมัยนี้ฮะถ้าเกิดเราอยากได้ไฟฟ้าใช่ไหมก็สามารถจะตั้งแผงโซลาร์เซลล์ได้ไหมดูดไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์มาใช้อะไรอย่างนี้นะครับผมซึ่งในสมัยก่อนเนี่ยมันก็จะมีราคาสูงใช่ไหมทุกวันนี้ก็ยังคงมีราคาสูงนะครับแต่ว่าในอนาคตเนี่ยถ้าราคามันถูกลงนะครับพวกโซลาร์เซลล์และอีกอย่างหนึ่งพวกตัวรถที่บอกว่าเป็นรถไฟฟ้าเนี่ยแบตเตอรี่สมัยก่อนฮะก็แบบตอนทำออกมาใหม่ๆนะชาร์จเต็มก็วิ่งได้แค่ประมาณ 200-300 กิโลเมตรแล้วตัวแบตเตอรี่ที่เก็บไฟฟ้านะก็ค่อยๆพัฒนาขึ้นมาเลยจนแบบเป็น 500-600 กิโลเมตรแล้วผมว่าอนาคตนะใกล้ๆแหละไม่ไกลหรอกผมว่า 1,000 กิโลเมตรถึง 1,000 กว่าเนี่ยมีแน่นอนนะครับผมซึ่งตัวนี้แหละที่จะทำให้เห็นว่าโรงไฟฟ้ามันเสี่ยงตรงไหนคุณลองคิดเลยครับเสี่ยงข้อแรกนะฮะคือถ้าเกิดว่าอนาคตเกิดโรงไฟฟ้าจะขึ้นค่าไฟให้มากขึ้นแต่ในขณะเดียวกันตัวแบตเตอรี่เก็บไฟเนี่ยที่มันสามารถพัฒนาไปจนมันราคาถูกลงตัวรับแสงแดดหรือรับไฟฟ้าชาร์จไฟฟ้าก็ราคาถูกลงเกิดอะไรขึ้นครับอาจจะมีบ้านบางบ้านใช่ไหมฮะหรือว่าบ้านใหม่ๆนะครับที่เขาทำการติดโซลาร์เซลล์ใช่ไหมแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรเอาไฟเข้ามาใช้ในบ้านโดยในช่วงแรกอาจจะแบบว่าเป็นการลดค่าไฟก่อนแต่ว่าเกิดว่าอนาคตเนี่ยเทคโนโลยีมาถึงสามารถที่แบบจะใช้ไฟจากธรรมชาติเนี่ยมาใช้ในบ้านได้ 100% เกิดอะไรขึ้นครับหรือว่าแบบว่าในชนบทอย่างเงี้ยที่แบบว่าสมมุติว่าหมู่บ้านที่อยู่ห่างไกลใช่ไหมครับจะต้องเดินสายไฟเนี่ยเข้าไปไกลเลยจากโรงไฟฟ้าใช่ไหมแล้วถ้าเกิดว่าเกิดอนาคตเนี่ยเขามีการก่อตั้งชุมชนใช่ไหมครับผมที่แบบว่าทำให้แบบว่ามีแหล่งรับไฟฟ้าจากธรรมชาติอาจจะเป็นแบบตรงไหนลมดีก็ตั้งกังหันลมขึ้นไปใหญ่ๆเหมือนที่ญี่ปุ่นใช่ไหมหรือว่าตรงไหนแดดดีก็ตั้งแผงโซลาร์เซลล์แล้วก็ใช้กันในหมู่บ้านเกิดอะไรขึ้นครับตอนนี้หุ้นโรงไฟฟ้าทำยังไงฮะใช่ไหมฮะนี่แหละครับคือความเสี่ยงเพราะว่าไฟฟ้ามันเป็นสิ่งที่ได้ฟรีครับนอกจากนี้นะฮะหุ้นโรงไฟฟ้านะก็มีปันผลที่แบบถ้าเกิดเทียบกับหุ้นอื่นผมว่าค่อนข้างน้อยนะอย่างเช่นตอนนี้ที่ผมไปดูนะหุ้นโรงไฟฟ้าเนี่ยก็ปันผลประมาณ 1-2% นะครับซึ่งหุ้นธนาคารหรือหุ้นอะไรเงี้ยอาจจะดูมีความเสี่ยงนะแต่มันปันผลอย่างตอนที่ผมซื้ออย่างเงี้ยทิสโก้อย่างเงี้ยตอนที่ผมซื้อนะครับหรือว่าเป็นT-Cap เนี่ยปันผลเป็น 10% น่ะคิดดูดิใช่ป่ะคือมันหมายความว่าอะไรหมายความว่าเฮ้ยถ้าเกิดผมเลือกจังหวะดีปุ๊บผมซื้อหุ้นแบงก์ผมถือไว้ปี2ปีได้ตังค์ปันผลเยอะกว่าถือโรงไฟฟ้า5ปี10ปีอีกนั่นหมายความว่าอะไรฮะถ้าเกิดผมซื้อแบงก์มาถือไว้แค่2ปีความเสี่ยงของผมคือแค่2ปีใช่ไหมสมมติว่าผมซื้อมา2ปีแล้วขายแต่ถ้าเกิดคุณต้องถือโรงไฟฟ้า5ปี10ปีความเสี่ยงคุณคือ5ปี10ปีแล้วถ้าเกิดว่าสิ่งที่ผมพูดไปในข้างต้นมันเกิดขึ้นน่ะมันเกิดการ disrupt ในระหว่างที่คุณถือหุ้นยาวๆนั้นจริงๆเกิดอะไรขึ้นฮะได้ลดหุ้นลงใช่ไหมฮะปันผลยิ่งน้อยลงไปอีกใช่ไหมครับนี่แหละครับสิ่งที่ผมพยายามสื่อว่าหุ้นไฟฟ้าไม่ได้ปลอดภัยอย่างที่หลายคนพูดครับโอเคก็พูดกันมาซะยืดยาวนะครับก็ขอสรุปเลยแล้วกันนะครับว่าที่ผมพูดทั้งหมดนี้นะฮะไม่ได้เป็นการสื่อนะครับว่าเฮ้ยเพื่อนๆไปขายหุ้นไฟฟ้าเลยแล้วมาซื้อหุ้นแบงก์หรือว่าไปซื้อหุ้นอย่างอื่นอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะครับแต่ในการลงทุนหุ้นนะเพื่อนๆต้องติดตามสถานการณ์ตลอดนะครับว่ามีสถานการณ์อะไรเปลี่ยนแปลงมีอะไรที่จะเข้ามา disrupt ธุรกิจที่เราซื้อไว้หรือเปล่าเรียกว่าต้องติดตามตลอดนะแล้วเรียกว่าอะไรหูตาต้องไวไม่ใช่แบบคิดในใจแล้วชะล่าใจนะผมซื้อหุ้นไฟฟ้ามาแล้วล้านหนึ่ง10 ล้านหรืออะไรอย่างนี้นะแล้วก็แช่ไว้10 ปี20 ปีโดยที่ไม่ได้คิดอะไรเลยอย่างนี้ไม่ได้นะครับอย่างนี้คือเรียกว่ามีความเสี่ยงมากนะฮะดังนั้นเนี่ยคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นการมาเตือนหรือว่าให้สติเพื่อนๆแล้วกันนะครับว่าลงทุนเนี่ยก็ต้องระแวดระวังแล้วก็ต้องคอยติดตามข่าวสารนะโอเคครับผมถ้าเกิดชอบคลิปแนวนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับเพราะว่าเวลาเรากดไลค์ใน YouTube เนี่ยก็จะส่งคลิปที่เป็นเนื้อหาแบบเดียวกันเนี่ยไปให้คุณนะครับคุณก็จะได้รับรู้เรื่องราวพวกนี้เยอะขึ้นนะซึ่งอาจจะไม่ได้มาจากผมหรอก
มาจากทางอื่นด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดแชร์ไว้หน่อยก็ได้นะครับเพราะอย่างที่เห็นนะว่าในช่องผมมันจะมีหลายแนวนะก็มีแนว Extreme แนว E-Sport แนวมอเตอร์ไซค์นะครับผมก็จะดูจากยอดวิวยอดไลค์แหละว่าถ้าเกิดคลิปแนวไหนมียอดวิวยอดไลค์เยอะนะผมก็จะกลับมาทำคลิปนั้นๆอีกบ่อยๆนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อที่เวลามีคลิปใหม่ๆออกมาเนี่ยเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดนะครับโอเคแล้วก็เข้ามาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปนี้แล้วฮะก็คือช่วงคำคมท้ายคลิปนะครับสำหรับช่วงคำคมท้ายคลิปของในตอนนี้นะฮะก็จะมีอยู่ว่าถ้าคุณกำลังท้อและคิดว่าชีวิตนี้ไร้ค่าให้ลองมีหนี้ดูสิแล้วจะรู้ว่าชีวิตนี้มีค่าทันทีค่าใช้จ่ายแหละเต็มไปหมดเลยโอ้โหปวดหัว โอเคครับผมแล้วยังไงเดี๋ยวมาเจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้าครับผม